จีบกันหรือไงเนี่ยได้ๆยิงเลยเดี๋ยวนะเชิญเพราะเราเสียเปรียบพี่ก๊อฟไม่สั่งเลยถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะให้ใครออกจากการแข่งขันครับคำเตือนในคลิปอาจมีคำหยาบคำพูดหรือท่าทางที่มีเพื่อความบันเทิงเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่กลับมาอีกครั้งนะครับกับการแข่งขันที่ทุกคนรอคอยในเดอะสกาชาเลนจ์สนับสนุนโดย PUBG Mobile นะครับเอาล่ะครับแล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาขอสรุปคะแนนกันก่อนว่าจาก EP ที่แล้ว The Scar Race นั้นนะครับนำอยู่นะครับที่3คะแนนนะครับ The Scar Go 2คะแนนครับและรั้งท้ายโดยแชมป์เก่านะครับ1คะแนนครับจริงเดี๋ยวก่อนฮะอันนี้มาแล้วเนี่ยเขาออกมาแล้วไม่อยู่แล้วกับแข่งเหนื่อยโอ้อะไรอวรและที่สำคัญครับเดอะสกากรีนก็ได้เสียตัวผู้เล่นไปแล้ว1คนด้วยกันนะครับมาใน EP นี้ครับเกมการแข่งขันของเรานั้นนะครับเราจะไม่ได้เล่นกันหมดแล้วแต่ละสีนะฮะต้องส่งตัวแทนออกมา2คนด้วยกันครับเพราะเกมการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะชื่อเกมว่าปั่นสอยเป้านะครับกติกาเกมที่2ปั่นสอยเป้ากติกาคือผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมต้องส่งตัวแทนมาทีมละ1คู่ประจำการเรือแต่ละลำโดยมีจุดมุ่งหมายยิงเป้าที่มีอยู่ด้วยกัน2จุดบนเรือของฝ่ายตรงข้ามยิงให้ขาดทั้ง2เป้าผู้ที่เป้าขาดก่อนทั้ง2เป้าจะเป็นผู้แพ้ทันทีนอกจากนี้ผู้ที่เข้าแข่งขันจะต้องคอยมองดูไอเทมพิเศษที่ถูกส่งลงมาเป็นตัวช่วยในการสอยเป้าอีกด้วยเรียกว่าใครเร็วใครได้กันล่ะครับเกมนี้เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าแต่ละทีมจะคัดเลือกผู้เข้าแข่งขันใครออกมาแข่งกับใครนะครับไปติดตามดูกันครับทุกคนจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนได้เข้าไปสู่การแข่งขันกันทุกๆคนนะแต่ว่าอย่างที่บอกมาตรฐานในทีมเรามันค่อนข้างสูงและเชื่อว่าความสามารถของทุกๆคนน่ะมีมากและสามารถเข้าสู่การแข่งขันนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นเดอะสกาโกเฮ้เพราะฉะนั้นเราจะมาทำการแคสติ้งอันดับแรกขอดูการขับของแต่ละคนหน่อยเริ่มจากออมก่อนอย่างเงี้ยเหรอเราเปลี่ยนที่คุยเว้ยออมนั่งขับแล้วยังไงต่อนั่งขับบูนจัดจำลองสถานการณ์ไอ้ฟอสมึงลองเป็นมือยิงดินั่งยิงเหรอนั่งยิงแบบเลยยิงปืนปุ๊บเฮ้ยมาได้วะแต่เดี๋ยวขอจำลองสถานการณ์แบบถ้ามีคนแบบยิงใส่หน้าเราเฮ้ยได้นี่แหละฟอสออมเชื่อว่าพลังความรักมันจะนำพาเราทั้งสองคนไปสู่ชัยชนะและทีมสีแดงของเราเป็นคนยิงนี่เป็นคนขับโอเคไปพร้อมเฮ้ยไม่เกี่ยวดูด้วยอย่างด้วยเกี่ยวอยู่แค่1 2เฮ้ยมาใครอยากที่จะลงแข่งบ้างเฮ้ยอาสาอย่างนี้เลยเหรอใครยกมือกูวะโอเคกินได้เหรอผมยิงปืนทุกวันเล่นผับจีบ่อยนี่ใช่ว่ะทำงานก็เล่นนี่ไม่ได้เล่นนอกเวลางานทำงานกันเล่นตอนเลิกงานนี่อ๋อก็6 โมงเล่นอยู่เลยเล่นกับมึงไงอ๋ออันนี้เล่นด้วยเหรอเอาจะยักได้ผับจีมันสนุกไงเลยเล่นมึงแล้วทำไมพี่บีไม่เตือนเขามึงก็เล่นด้วยนะเอาเป็นว่าใครเล่นซีนกับเกมค่ะโอเคไหมพี่พี่ซีนกับเกมแล้วกันสู้ๆนะเว้ยอย่าให้เสียหน้าเดี๋ยวสกาโกพวกเราไม่ต้องห่วงพี่เกมนี้ชนะแน่เกมที่2อ่ะไฟไม่สะบงมาเอาเลยรวมพลังเดือดสกาโกครับผมเกมที่2คนเหลือแค่นี้ง่ะไม่เป็นไรหายไป1 คนเดี๋ยวคนเดียวเองเดี๋ยวไม่ตกใจดูอย่างเขาเฮงแล้วน่าจะเป็นแชมป์กับผูเวทป่ะเป็นไปเป็นไม่เคยแบบปั่นตีนเป็ดแล้วเห็นคู่รักเขาขับแบบล่าต้องนิดนึงผมว่าไม่เวิร์กอะพี่ผมว่าให้เลือกผมว่าปอนกับดีนดูแบบโอเคเดี๋ยวเขาไปเล่นใช่ไปเล่นกันจูจีกันผมว่าไม่เวิร์กผมว่าไงปอนกับดีนว่ะโอเคเปล่าเอาตามนี้แหละมารวมพลังกันหน่อยมาเอาเดินแล้วกันกินดีใจมากเลยฮะเพราะว่าเขาฝากฝังให้เราลงไปฆ่าศัตรูอีก2 สีผมไปซีนมันคู่หูสุดยอดอยู่แล้วเขาเสนอตัวผมรู้ศักยภาพของลูกทีมของผมไงว่าเขาเนี่ยมีดีอะไรเต็ม100ครับ
เหมือนเกมแรกครับผมเต็มร้อยทุกเกมครับ ก็มันก็ไม่น่าจะยากนะขับเรือเป็ดใช่ไหมน่าจะทำได้แหละ ดีนกับบอลเนี่ยส่งคนนี้ไปคือเราแบบมั่นใจในตัวเขามาก ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเขามั่นใจในตัวผม หรือว่าต้องการแกล้งผมกันแน่ บอกตรงๆกดดัน ผมรู้สึกว่าผมชนะแน่ ความสนุกมันต่อจากนี้แหละ และตอนนี้นะฮะ แต่ละสีก็ได้ส่งตัวแทนกันมาแล้วนะครับ ไปดูกันที่ The Scar Race ฮะ ส่งคู่จิ้นนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าปั่นเรือเป็ดที่สวนลุมนะ แบบมานั่งปั่นจีบกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เพราะว่า EP ที่แล้วทำคะแนนนำอยู่นะฮะ The Scar Race มั่นใจแค่ไหนครับ จากผมตลอดครับผม มาดู The Scar Green ฮะยังลังท้ายอยู่นะฮะในฐานะแชมป์ บ เก่า อกเลยวันนี้ผมจะเอา3คะแนนครับ เฮ้ย ผมจะทำได้อะ ไอ้ดีนเขาส่งพี่ส่งมึงมามึงต้องทำให้ได้ ตั้งสติดีๆเว้ย รอบนี้เราต้องได้ที่1เว้ย ไปดูกันฮะว่า The Scar Green จะสามารถกอบกู้เอาคะแนนกลับมาได้หรือเปล่านะฮะ The Scar Go ครับ นี่ทีมของพี่บี้เลยนะฮะ ส่งคู่หูนรกมานะฮะ ติดเล่นบอกเลยติดเล่น เป็นยังไงอ่ะถามความมั่นใจกันก่อน เกมนี้ผมชนะแน่ เกมต่อไปอ่ะ ไฟไหม้สะบงมั้ง พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ พร้อมกันแล้วนะ พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วครับ ประจำที่เรือกันได้เลยครับ เป้าจะอยู่บนหลังคาเรือของแต่ละลำนะครับ เกมการแข่งขันจะจบลงต่อเมื่อเป้าของคุณถูกผู้แข่งขันในทีมอื่นยิงจนขาดนะครับ2เป้าด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับเฮ้ยอย่าชนดิอย่าชน ลูกบอล ไอ้ซีน ดีนถอยหลังเลย ซีน ตีนขัด ยกขึ้นดิ ไปเลยตีนยิงเป้า มันเงยสุดแล้วเนี่ย หันไปยิงสีเหลืองก่อน เฮ้ยซีนอย่าเล่นซีนมึงขับเรือจีบกันหรือไงเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่อะไรเนี่ยมาดิเจ๊จูแม่กูดูเฮ้ยโดนแล้วเฮ้ยคนมาสิครับยิงเป้าซีน ไอ้บอสตีนฉลาดเลยเอาค่าเข้านั่นแหละพยายามเอาค่าเข้าเว้ยพยายามเอาค่าเข้าแล้วยิงบอลไปเลยบอลบอลอย่าไปบอลถอย ตีน หลัง เป้าแดงได้แล้ว ปืนหมดไอ้เซตยิงคน ไอ้สียิงคนสิ ไม่ใช่ยิงคนทำไม ยิงเป้ามัน จะจบไหมเนี่ย ขาดแล้วมึงกับกูเนี่ยขาดแล้ว ยิงเป้าได้ก็ยิงดิวะยิงข้างเอ้ย ยิงเลยบอลยิงเลย เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งไอเทมพิเศษลงไปแล้วนะขาดแล้วขาดแล้วขี้แก๊กไอ้ฟอสขี้แก๊ก เฮ้ยไปยิงบอลยิงบอล เอาแล้วนะความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะส่งไอเทมพิเศษลงไปครับ เขามีไอเทมพิเศษแล้วเฮ้ยเบาซีนมาแล้วซีน บนเรือซีนเฮ้ยโอ้โหขึ้นบนเรือก่อนทำไมปืนใหญ่ยังอ่ะนี่แหละเสียอะไรไม่รู้ขาดหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ ปั๊มเยอะๆครับผม สีเหลืองขาดแล้ว เขาแพ้แล้วชิบหายเขาแพ้แล้วสีเราเนี่ย สีทองขาดแล้วเหลือเป้าบอล เฮ้ยพี่โอ๋ตัดครับ
ยิงข้างบนไอ้เหลืองอยู่ข้างบนพี่ก๊อฟไม่สั่งเลยเอ้ยเร็วเร็วเอ้ยชนคนปอนเดี๋ยวปอนขับหลังถอยหลังไม่ต้องเอาหน้าเลยเพราะว่าเราจะได้เปรียบแล้วหันหลังยิงเอาเน้นหลังอย่าเอาหน้าเผชิญเพราะเราเสียเปรียบปนยิงได้ยิงเลยปอนประทานแล้วครับสีทองชนะเว้ยสีเขียวหมูไม่ขายเลยเมื่อกี้เขาได้โคตรหมูเลย ดีพี่เลย โยนปืนใหญ่ซะขนาดนี้ให้เขาน่ะโอ้ขนาดหลับยินนี่ พี่โอ๊คครับ พี่โอลาไปแล้วปืนเบาอ่ะนิดเดียวโหจริงนิดเดียวจริง พี่เห็นอยู่ไอ้ดีนพี่บอกว่ายิงใกล้ปืนเราเล็กกว่าเขา สีเหลืองขาดแล้ว มันไม่ขาดเว้ย ขาดแล้ว แต่เขาไม่ยอมรับเว้ย อ้าวเหรอ น่าดูดิเป็นรูได้ไงถ้าไม่ขาดอ่ะ ไม่แต่ไอ้สีเขียวขาดก่อน เห็นอยู่ไปดูในกล้องก็ได้ สีเขียวอ่อนเอง สีแดงเข้าข้างนะ บอล คนอ่อน ดีมึงอ่อนนะ บอลมันบอลพี่ว่าถ้าเรายังเล่นอย่างเงี้ยพี่ว่าเราแพ้ว่ะพี่มีแผนไว้บอลรอบหน้ารู้สึกจะเป็นอะไรเกี่ยวกับเบี่ยงๆแล้วบอลเตรียมกาพี่หน่อยดิ ได้พี่ ถ้าเราไม่ใช้วิธีพวกนี้แม่งพี่ว่ายาก เราต้องชนะเว้ยพี่ ใช่ ผม ไม่ยอม จะ แพ้ อีกเด็ดขาด ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะเล่นสกปรกบ้างเพราะเขาเล่นสกปรกใช่ป่ะ เขาลงน้ำเอาน้ำมาสาดมันก็ จ จะ ริ เด่ ง น จริง ได้พี่เดี๋ยวผมหากาวมาให้คอยดู อยากเล่นชั่วใช่ไหมครับผมจัดให้ ทำเต็มที่นะแต่แบบเหมือนเขาโกงนิดหน่อย คือเห็นใช่ปะกรรมการเขาโยนปืนเว้ยเอาปืนกระบอกเล็กโยนมาให้ใกล้ๆเรา แต่ว่าไอ้ปืนกระบอกใหญ่ๆที่มันยิงแบบแรงๆเลยอ่ะเขาโยนมาให้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝ่ายตรงข้าม มันเหมือนจังหวะเราพลาดตอนที่แบบไปหยิบแล้วได้ปืนที่มันแบบไม่แรงอ่ะคือแบบพยายามขับไปหยิบแล้วแต่มันแบบไม่ทัน ผมรู้สึกว่าผมทำดีมากเว้ยแต่ไอ้ดีนมันกลัวที่ไม่กล้าลงไปเก็บปืนเว้ย ดีนไม่ฟังผมอ่ะคือผมเดินบอกแต่คือแบบบอกให้กระโดดลงไปก็ไม่ยอมโดด แล้วก็หัวหน้าทีมไม่สั่งต้องให้พี่เอกสั่ง ผมก็เป็นหัวหน้าทีมผมฟังความคิดเห็นของคนทุกคนไง พี่ก๊อฟเหมือนไม่ได้โฟกัสเพื่อช่วยลูกทีมเท่าไหร่เลยผมรู้สึกว่าผมอาจจะต้องออกคำสั่งเองครับใน EP ต่อไป ก็รู้สึกดีครับสนุกดีครับ พอเริ่มเกมนี่ไม่คิดอะไรครับกระซิบไก่ซินว่าซินยิงคน โอ้โหผมอยากจะขิงสองเสียงมากเขาคิดว่าเขาดีใจที่เขาได้ปืนก่อนโยนปืนปุ๊บลงไปเลยปืนอาร์เทนี่หลังสุดปืนมาเท่านี้ลงเลยครับได้ปืนมายิงชนะ มันไม่ยิงเป้าอ่ะมันยิงคนอ่ะมันเล่นอ่ะเอาจริงนะเกมนี้ถือว่าโชคดีนะที่เราไม่โดนยิงแล้วก็ขาดไปก่อนโอเคโชคดีแหละชนะแต่ติดเล่นไปหน่อยซีนอ่ะไม่ค่อยโอเคอ่ะได้ผลสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกมการแข่งขันครั้งนี้นะฮะปั่นสอยเป้าของเรานะครับและทีมที่ชนะในเกมนี้ก็คือเดอะสกาโกเป็นยังไงบ้างฮะพี่ๆฮะในฐานะหัวหน้าทีมครับก็ดีอุ้ยปืนมันแรงก็เป็นวีคที่รู้สึกว่าอุ่นใจที่ไม่ต้องโหวตลูกทีมตัวเองออกนะฮะและแน่นอนครับสำหรับอีก2ทีมที่เหลือฮะศึกการเล่นฮะความตกนะฮะสำหรับ EP นี้ฮะอย่างที่เห็นแล้วครับเขาโกงเขาโกงกันหมดเลย เราทำถูกอยู่คนเดียวโอ้โหพี่โอ้ใจปากนี่ผมอยู่ช่องเฟ่หรือเปล่าครับหรือโอฮาน่าครับหรือโอฮาน่า รายการเลสโกงให้พี่โอ๋เอาน้ำมาสาดข้างล่างเลยพี่โอ๋ตัดครับ ไหนเพนเราไม่เกี่ยวน อนอยู่ดี ไปโกงเขาทำไมเขาบอกเราโกงเนี่ยทีมไหนแม่งถีบกูลงไปเดี๋ยวกูไปจัดการให้โอ้ไม่เป็นไร แสดงว่าการวางตัวของคุณนี่เอานักปั่นคู่รักไปนี่ คือขนาดผมทำการแคสติ้งแล้วนะ
ก็ยังมัวไปจีบกันนึกว่าเป็นคลองเวนิสหรือยังไง นี่ขับนึกว่าฟาสต์แล้วนะ ก็ถือว่า EP นี้ The Scar Race ก็อยู่ในลำดับดังท้ายเลยนะครับ The Scar Green ครับตีตึ้งมาอีกนิดนึงแล้วฮะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถเอาชนะ The Scar Go อย่างน้อยผมก็ได้ที่ ขยับ ไม่ดีเลย ใช่ มันเล่นไม่ดี แล้วเดี๋ยว The Scar Race ครับกับ The Scar Green นะฮะจะต้องไปเลือกตัวแทนของทีมออกมานะฮะที่จะต้องโดนโหวตออกนะฮะโดย The Scar Go เอาละฮะเดี๋ยวแยกย้ายกันไปครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะถูกเลือกออกมาครับ นี่ หลังจากที่แข่งมาที่อีกนิดเดียวนะ เอาใคร อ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 ก ก อีก ดิ คนนึงแล้วจะเอาใครออกกันดี อีดีน ไอ้ดีนใช่ อี พี่ ดีนอีดีน เฮ้ยให้โอกาสมันหน่อยดิ ไว้ดีนว่ะ ยังไงก็ดีน ใช่ พี่เชื่อผม ไอ้ดีน ผมเชื่อตามพี่เอก ผมว่าไอ้ดีนพี่ก๊อฟ ให้โอกาสมันหน่อยดิไม่พี่ ไม่พี่ โอกาสมันมีรอบเดียวรอบที่ ใช่ รอบแรกมันยังไม่กล้าเล่นเลย แล้วรอบต่อไปพี่จะไปเป็นตัวถ่วงทีมเหรอไม่เอาหรอกพี่ ถูกต้องจริงพี่ ไปดีนไปเป็นตัวเลือกแล้วกันเพื่อทีมของเรานะโอเคไม่เป็นไรสู้ครับทุกคนอย่าให้กูรู้นะว่าใครถีบกูตกน้ำเฮ้ยใจเย็น แค่เป็นสีอื่น ไอ้เวนเอ้ยมันก็พลาดเอ้ยชั่วเดี๋ยวมันรู้ไอ้ชิงหมาเกิดพ่อแม่ไปสั่งสอนโอ้พอแล้วลูกครับลูกพอแล้วไอ้หน้าปลาไหลไม่อยากที่จะเอ่ยคำนี้ แล้วเราก็ต้องมาหาคนที่จะจบการแข่งขันในครั้งนี้ก่อน อะไร อยากอยู่ต่อหรือว่าอยากไปแล้ว เป็นอยากอยู่ เพราะอะไรคืออะไร อยากอยู่ดูแลฟอสก่อน ต่อไปลาเซอร์ อยากอยู่ต่อไหมในเมื่อนายไม่พูด แต่ไม่ใช่ว่านายไม่สำคัญนะ นายอาจจะมีความสำคัญในสถานที่ที่นายมีความสำคัญงั้นเราขอโหวตให้นายไปถูกสีทองคัดเลือกนะ เราหวังว่าสีทองจะเลือกทีมที่ไม่ใช่เรา จริงๆแล้วเราก็สงสารน้องนะคือ เป็นเพราะเอกกับปอนอ่ะบอกดีนน่ะมันน่าจะออกมันเด็กสุดมันไม่ค่อยมันไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ ผมต้องกำจัดจุดอ่อนออกไปก่อนครับ ไม่งั้นทีมผมในอนาคตจะแพ้ได้ ผมต้องการชัยชนะในครั้งนี้ ผมบอกเลยว่าผมอยากออกแล้ว คือไม่อยากเล่นแล้ว คือมีแต่คนว่าผมทุกครั้งอะทำให้ผมไม่อยากเล่นแล้วครับ เหตุผลที่เลือกลาเซอร์ จริงๆผมก็มีความหนักใจครับเพราะว่าเราอยู่ในทีมของเราอยู่กันเป็นแบบครอบครัว ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน คุณจะพูดหรือไม่พูดอะไร เรารักกันเหมือนครอบครัว แล้วเราอยากที่จะประสบความสำเร็จด้วยกันทั้งหมดจริงๆ แล้วมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับที่ทีมที่เป็นอันดับ 2 และอันดับ 3 ใน EP นี้จะต้องเลือกตัวแทนออกมา The Scar Red และ The Scar Green ครับเชิญตัวแทนของทั้ง 2 ทีมออกมาเลยครับเอาละครับ The Scar Green ก็เลือกน้องดีนนะฮะและ The Scar Red ก็เลือกลาเซอร์ออกมาครับตอนนี้นะฮะ The Scar Go นะครับหัวหน้าทีมพี่บี้ฮะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเอาใครอยู่ต่อ และเลือกเอาใครคนใดคนหนึ่งออกจากการแข่งขันนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเหตุผลของเขาทั้งสองคนครับว่าเพราะอะไรเขาถึงควรอยู่ต่อ เริ่มจากทางฝั่งสีเขียวครับน้องดีน ผมว่าพี่เอาผมออกเลยเพราะว่าผมคิดว่าผมเป็นตัวถ่วง อะไรอ่ะหวังมีหวัง ผมไม่อยากโดนด่าแล้ว ใช่พี่เอาออกไปเลยพี่ตัวถ่วงมากดีนแล้ว เหตุผลของน้องดีนก็ฟังดูแล้วเหมือนทำงานร่วมกับทีมไม่ได้ลาเซอร์ล่ะครับนั่งไงว่าแล้วเชียวปากยังไม่ขยับกูก็เดาไม่ถูกถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะให้ใครอยู่ต่อและให้ใครออกจากการแข่งขันครับ เอาจริงผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเขาคิดอะไรอยู่ และถ้าผมเอาเข้าออกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะโดนอะไรหลังจากนี้ เพราะว่าเขานิ่งมากผมเดาอารมณ์เขาไม่ถูกเลยฮะนะฮะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากฮะ ผมขอเลือกแล้วกันครับ และ
คนที่จะออกจากการแข่งขันในครั้งนี้ครับ นั่นคือเพลงมึงก็บิ้วจังเลยเจี๊ยบและคนที่จะต้องถูกเลือกออกจากการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือลาเซอร์ครับเฮ้ยผมว่าจริงๆดีนเขาเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่น่าจะมีผลอะไรสำหรับทีมสีเขียวมากแต่ผมว่าลาเซอร์เนี่ยมีผลต่อสีแดงนะจริงๆแล้วว่าจะทำให้สีแดงเป็นฝ่ายชนะได้ผมต้องรีบเอาเขาออกก่อนเลยนี่คือเหตุผลของบี้เดอะสกาโกนะครับเอาละฮะผู้ชนะมีสิทธิ์นะฮะที่จะเลือกใครอยู่หรือใครไปได้นะครับเรียนเชิญน้องดีนกลับเข้าสู่ทีมครับผมไม่รู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเดอะสกาโกหรือเปล่าเพราะว่าเดอะสกากรีนนั้นรู้สึกว่าตอนนี้จะระหองระแหงกันอยู่นะฮะส่วนลาเซอร์ครับและนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะต้องเล่าเรื่องความลับน่าอายของคุณครับแล้วเขาจะเล่าให้เราฟังยังไงวะและนี่คือความลับสุดน่าอายที่คุณจะต้องเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกันเชิญครับเรื่องที่น่าอายของลาเซอร์นะครับเรื่องตอนเด็กสมัยประถมทุกเย็นหลังเลิกเรียนป้าผมจะมารับไปกินข้าวก่อนกลับบ้านแต่หลังกินข้าวเสร็จก็จะซื้อน้ำถุงกินกันครับผมแล้วเขาก็จอดรถรออยู่เพื่อกินน้ำเสร็จแล้วจะได้เอาถุงไปทิ้งถังขยะก่อนที่จะขับรถกลับบ้านนะครับด้วยความที่ผมกินช้าสุดนะผมก็เลยต้องเดินกินมาถึงที่รถแต่ป้าผมไม่ชอบให้กินน้ำในรถครับผมเลยต้องเอาน้ำถุงนั้นไปทิ้งทั้งที่มันยังไม่หมดครับแต่ผมด้วยความขี้เกียจผมใช้วิธีเปิดกระจกแล้วก็โยนทิ้งออกจากนอกตัวรถไปครับพอทิ้งเสร็จยังไม่ทันเอาหัวกลับมาในรถเลยครับป้าผมกดปิดกระจกขึ้นครับผมป้าผมโดนหนูครับผมตะโกนบอกป้าครับแล้วก็พี่ชายผมที่นั่งอยู่ในรถแทนที่จะช่วยก็นั่งหัวเราะครับระหว่างนั้นเองครับผมกำลังจะเอาหัวกลับเข้ามาในรถหันหน้าไปเห็นเพื่อนร่วมชั้นครับกำลังมองมาอยู่2-3 คนครับแล้วก็หัวเราะใหญ่วันต่อมาที่โรงเรียนทั้งเพื่อนทั้งครูครับคุยกันเรื่องนี้ในห้องเรียบร้อยครับผมและนี่คือความลับสุดน่าอายของลาเซอร์นะครับเป็นความลับในวัยเยาว์ของเขาและตอนนี้ครับลาเซอร์ครับคุณต้องออกจากการแข่งขันใน The Scar Challenge ซีซั่นที่ 2 นี้แล้วครับเชิญครับสรุปคะแนนของ EP นี้นะครับ The Scargo ครับนำมาเป็นอันดับ1เลยนะฮะเพราะว่าได้ไปอีก3คะแนนนะฮะรวมกับคะแนนเดิมนะฮะ2คะแนนก็เป็น5คะแนนครับส่วนอันดับ2นะฮะ The Scar Red นะครับวันนี้แม้จะรั้งท้ายแต่ก็ได้ไปอีก1แต้มนะครับจาก EP ที่แล้วเขามีอยู่3นะฮะก็เป็น4คะแนนครับแชมป์เก่ารวมกับอีก2คะแนนของวันนี้นะฮะเป็น3คะแนนอยู่นะฮะ3คะแนนอยู่นะฮะเรียกได้ว่ายังไล่ๆกันอยู่นะครับทิ้งห่างกันแค่ทีมละ1แต้มเท่านั้นเองเอาละฮะเพื่อนๆถ้าเชียร์ทีมสีไหนก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาครับถ้าเชียร์เดอะสกาเลสเชียร์แฮชแท็กเดอะสกาเลสกับผม The Scargo #The Scargo ครับ The Scargo #The Scargo ครับผมเอาละฮะแล้วการแข่งขันใน EP ต่อไปจะเข้มข้นดูเดือดมันกันขนาดไหนไปติดตามใน EP หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe ครับนะฮะจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับแล้วไปพบกับเกมการแข่งขันที่ทุกคนรอคอย The Scar Challenge ซีซั่น 2 ครับดีปิดไว้ก่อนออกไว้สีแดงไอซีร้องเพลงหน่อยหลุดแล้วโอ้โหเสียงอะไรอ่ะก่อนไปแข่งขอเกมนึงก่อนแล้วกันเอาอีโวนะอีโวแป๊บเดียวจบเฮ้ยซ้ายมาขวา2ผมอยากใส่เดียวครับมันนำแล้วอ่ะดักหลังเรียบร้อยฆ่า1คิวใครโดนต่อหน้าต่อตาเลยได้แล้วโดนระเบิด1ตัวตายทุกคนไปกูแตกแล้วเนี่ยเขาถ่ายกันหมดแล้วมีตัวนอนอยู่ปิดเดี๋ยวนี้ปิดไม่ได้นั่นเลยดิเนี่ยแอดมาดิโอเคไลฟ์เฟิร์แม่งสุดยอดเลยอย่างเงี้ยกูเล่นประจำ